สวัสดีครับสวัสดีครับผมปรัชญาขันทองชื่อเล่นต่อยครับอายุ39 ปีจากจังหวัดนครราชสีมาครับคุณต่อยทำอาชีพอะไรอยู่คะปัจจุบันนี้ทำที่กองออกแบบและก่อสร้างพระพาพิธีครับโอ้ทำงานพิธีอะไรบ้างคะที่ผ่านมาตกแต่งสถานที่รับเสด็จนะครับที่มีผ้าผูกระบายสวยๆแล้วก็มีพระนามย่อครับที่งานรับปริญญางานเกี่ยวกับการราชพิธีนะครับทุกงานนะครับครับแล้วเรียนอะไรมาครับถึงได้มาทำงานแบบนี้ปวสช่างก่อสร้างครับครับผมทำมานานยังคะหน้าที่นี้ประมาณ14 ปีได้ครับ14 ปีเหรอคะครับคือทำอะไรบ้างคะอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะหน้าที่ในแต่ละครั้งตกแต่งสถานที่คือจะมีเสด็จพระราชดำเนินไปเนี่ยก็จะมีผ้าระบายสวยๆตามแต่ละพระองค์ท่านนะครับจะมีสีแต่ละพระองค์ท่านครับครับผมค่ะรู้สึกไงบ้างคะที่ได้ทำงานตรงนี้ก็ภูมิใจครับที่ได้ทำงานรับใช้พระองค์ท่านครับทุกพระองค์ท่านเลยอยากรู้เลยว่าวันนี้จะมาโชว์อะไรเกี่ยวกับโชว์วันนี้ยังไงคะวันนี้ผมมีศิลปะจากเชือกมาให้ชมกันครับจากเชือกจากเส้นเชือกเลยครับเอามาทำเป็นสิ่งของรูปสัตว์สิ่งของต่างๆครับแล้วไปเรียนไปฝึกมาได้ไงคะหัวหน้าฝ่ายผมเป็นคนสอนให้คือแกเอาจิงโจ้มาตั้งหน้ารถให้ดูเหมือนมากเลยมีกระเป๋าหน้าท้องมีลูกข้างในตัวหนึ่งจากเชือกเนี่ยครับแกถามว่าอยากทำเป็นเปล่ากันนั่นแหละอีกวันหนึ่งผมก็เตรียมอุปกรณ์มาเลยมีเชือกมีลวดมีอะไรน่ะก็เริ่มเรียนตอนเลิกงาน4 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับทุกวันจนได้ตัวต้นแบบคือตัวกระรอกครับตัวครูให้ได้ตัวครูกันทีนี้ก็ต่อยอดไปได้เรื่อยๆครับผมก็ไปของผมไปเรื่อยทีนี้แล้วแต่จินตนาการที่จะใส่เข้าไปครับคือแล้วหลักการการทำไอ้เชือกตรงนี้มันคืออะไรฮะคือการถักครับมันมีเงื่อนเดียวที่ต้องใช้นะเรียกว่าเงื่อนสี่เหลี่ยมเงื่อนเดียวเนี่ยครับมันจะมีการลดเชือกกับเพิ่มเชือกคือทำให้อ้วนลดเชือกคือทำให้ผอมอย่างนั้นนะเหมือนแขนเราเนี่ยตรงนี้อ้วนเห็นไหมครับเลี้ยวลงเลยครับตามกายวิภาคครับความน่าสนใจของมันอยู่ตรงไหนทำไมเราถึงสนุกกับมันคือผมเป็นคนชอบดูสารคดีเกี่ยวกับสัตว์นะเอามาทำสัตว์นี่เหมือนมากเลยนะเหมือนมีชีวิตมากเลยเพราะว่าเชือกมันจะเหมือนมันจะมีเป็นขนเล็กๆด้วยนะแล้วงานนี้มันดัดได้ด้วยนะมันจะมีโครงสร้างคล้ายๆเป็นกระดูกสัตว์ข้างในนะมันดัดแขนดัดขาดัดทุกอย่างได้หมดเลยนะมันสนุกตรงนี้เลยครับเนี่ยนี่พี่ทำขายด้วยป่ะครับคือทีแรกผมก็ไม่ได้ทำขายมันตั้งราคาผมไม่รู้ตั้งราคาไงนะพอดีทำไปเยอะๆไปมันก็เยอะมันไม่มีที่ตั้งเลยผมไปทำงานรับเสด็จที่หอศิลป์กรุงเทพนะครับจะมีบูธที่ว่าเขาขายของงานแฮนด์เมดนะผมไปสอบถามดูสนใจงานของผมไหมเขาบอกว่าเขาก็มาฝากขายเท่านั้นนะครับเขาบอกนะก็เลยเรามาลองดูครับเขาบอกว่าตั้งราคาเท่าไหร่ผมว่าตั้งราคาสัก900เขาก็ขายได้เยอะไหมตอนที่เงียบเลยโควิดมาตอนนั้นพอได้เลยตอนนั้นเอาตอนนั้นก่อนตอนที่ว่าทัวร์จีนมาเนี่ยโอ้ขายดีครับพวกกระรอกนะขายดีครับเหรอฮะครับพวกสัตว์ในจินตนาการสัตว์ที่ว่าช้างม้าวัวควายทำได้หมดครับเชือกที่ใช้นี่เชือกอะไรสัตว์ในโลกนี้นะเขาเรียกเชือกปอนะเชือกปอเชือกกระสอบนะครับที่เขามาทำกระสอบน้ำตาลกระสอบข้าวนะครับมันจะมีขนออกมาด้วยเป็นเชือกธรรมชาติสีสัตว์ก็เหมือนกับเชือกกระสอบนั่นแหละแล้ววางแผนเกี่ยวกับงานตรงนี้ไว้ในอนาคตยังไงบ้างคะคือผมอยากให้งานศิลปะแขนงนี้เนี่ยอยากให้เป็นงานฝีมือของไทยอีกสักแขนงหนึ่งเลยนะคือผมอยากสอนใครที่ว่าสนใจหน่วยงานไหนสนใจมูลนิธิไหนโรงเรียนมหาวิทยาลัยไหนสนใจมาเลยโอ้เนาะเผื่อไปสอนในแบบพี่ๆน้องๆในราชทัณฑ์เนาะให้เขามีอาชีพเนาะคือขอให้ผมกลับมาแล้วมีผลงานที่ผมเห็นเนี่ยชอบเลยเงี้ยนี่คืออยากดูเลยนะคะเนี่ยตอนเนี้ยนึกภาพไม่ออกว่าเป็นยังไงครับก่อนที่จะโชว์ความสามารถความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะผมต้องการทุนนี่นะครับไปซื้อพวกอุปกรณ์นะเพื่อไปสอนนี่แหละเวิร์กช็อปนี่แหละที่ว่าผมเล่าให้ฟังกันนะว่าจะหน่วยงานไหนสนใจเลยมั้ยผมจะสอนให้หมดทั่วประเทศผมไปได้หมดนะครับอยากให้มันเป็นงานของฝีมือของไทยสักแสงเลยนะอยากดูแล้วค่ะครับพร้อมไหมคะครับพร้อมแล้วเชิญค่ะสวัสดีครับต่อยครับสวัสดีครับพี่ตุ๊กตาขอบคุณมากที่มารายการครับตอนนี้ท่านคณะกรรมการอยากเห็นผลงานแล้วว่าเราสร้างสรรค์อะไรบ้างท่านคณะกรรมการครับมีหลายชิ้นงานเตรียมมาให้ชมกันพร้อมนะครับครับทีมงานครับรบกวนด้วยครับ
เฮ้ย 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 ผมไม่เหมือนกับที่คิดไว้ในหัวเลยนะ เฮ้ย โอ้นี่โหดมากเลยอะ สิงโต ดูสิงโต ทั้งหมดนี้คือการถักเชือกครับพี่ต่อยอยากจะเริ่มเล่าตั้งแต่ตัวไหนก่อนครับ ตัวกระรอกครับกระรอก มีความหมายยังไงครับ คือตัวนี้เป็นตัวต้นแบบหรือตัวครู ครับ ที่ทำให้ผมได้ทำเป็นกวางได้ทำเป็นสิงโตนะครับต้องเป็นตัว นี่ค กระร รู อกก่อนตัว นี่ ครู นี่ครูเราเลยนะ ครับตัวครูนี่ครับ วันแรกที่ทำเนี่ยครับใช้เวลานานแค่ไหนครับ วันแรกผมมีเวลา4 โมงถึง6 โมงครับประมาณอาทิตย์หนึ่งอะได้ตัวกระรอกมาครับเนี่ย คือทำวันละ2 ชั่วโมง ครับ 1 สัปดาห์ครับ หนึ่งสัปดาห์ ได้กระรอกตัวนี้ ได้กระรอกตัวนี้ โอ้แต่นี่ดูหางดูผู้เขาครับ ใช่ฮะ มันมีชีวิตมาก เลย โอ้โห ครับ แล้วถ้าปัจจุบันทำนานขนา ปั ด จ ไห จุ น บันเนี่ยวันหนึ่งครับวันหนึ่ง เร็วขึ้น เพราะว่าคือเรียนรู้แล้วก็เร็วขึ้น นี่คือตัวแรก ครับครับ แล้ว นี่ครับ ชิ้นงานต่อไปที่อยากจะพูดถึงจะเป็นชิ้นไหนครับ ก็จะเป็นกวางนี่นะครับ กวางนะครับ ดูเขามันนี่ครับ กวางนี่มันสนุกคือว่ากวางต่างประเทศมันก็จะมีเขาไม่เหมือนกันนะครับเนี่ย ค่ะ นี่กวางมูด มูสอ่ะ มันจะมีของไทยที่ว่าสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ สมันแล้วนะครับ ผมก็อยากเห็นว่าเอาเชือกมาทำแล้วมันจะเป็นอลังการข อ๋อ นาดไหน คือ นะ จากจินตนาการที่เราเคยเห็นสัตว์ที่ แต่ สูญพันธุ์ไปแล้ว เป็นกวางเขาสุ่มเนี่ย ครับ ไอ้ที่ลวดนี่มันคืออยู่ข้างในใช่ไหมฮะ ครับครับอยู่ข้างในครับ ลวดเป็นเสมือนกระดูกถูกไหมค เอ รั อบ เป็นสมัยกระดูกสัตว์ครับเป็นกระดูกสันหลังเนี่ย เออ อ่า ไก่อะไก่ นี่ไงไก่ชนไก่ชน ครับ เฮ้ยเนี่ยไก่ โอ้ย อะ เจ้าโก๊ะมาต้องชอบแน่เลยเนี่ย ในอนาคตอยากทำอะไรครับ ถ้าดัดถักเชือก ผมจะทำแบบแนวไอ้นามธรรมบ้างอะ ครับ เป็นศิลปะแบบนามธรรมนะ โอ้ตามจินตนาการ abstract โอ้โห ครับใช่นั่นแหละ เออ ที่สุด นี่คือแมงมุม แมงมุม แล้วนี่เขาทิ้งตัวลงมาอยู่ ใจมีใจเลย เออ โอ้โห สวยงามมา ท่าน ก กรรมการครับ ทั้งหมดเนี่ยครับมันมีจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นก่อนจะทำแบบนี้ได้ต้องผูกเงื่อนเป็น ผมอธิบายถูกไหมฮะ ถูกต้ ต้ อ อง ง ครับ ผูกเงื่อนเป็น ได้เวลาท้าพี่ต่อย ทีมงานครับ อุปกรณ์มาครับ และนี่คือภารกิจที่เราขอท้าทายความชำนาญของพี่ต่อยครับ พี่ต่อยครับ ครับผม ตรงนี้มันจะยากกว่าที่เราเคยทำตรงที่ว่ามันมีความกดดันที่เรามองไม่เห็น เป็นเรื่องของเวลา ใช่ใช่ ผมขอ2 เส้นครับ พี่ต่อยเลือกเองก็ได้ครับ เอามาวางไว้ก่อนนาฬิกาตัวนี้ครับมันเป็นสแต็กในการจับเวลานะครับ ครับผม พอเราเอามือวางลงไปปุ๊บเนี่ยเครื่องมันจะเข้าสู่โหมดเตรียมตัว ถ้าเรายกมือขึ้นเวลาจะเริ่มจับ พี่ต่อยถักจนเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับมาหยุดเวลา ชอบไหม ครับ ที่บ้านมีไหม ไม่มีครับ แลกกับงานศิลปะแม่เราจะแลกกัน โอเคครับสนุกยังไปเล่นดี ชอบใช่ไหม ครับ งั้นไอ้ที่เอามาเมื่อกี้ผมขอหมดเลย แล้วผมแลกกับนี่ฮะอะไรฮะ หลอกล่อหน้าทู เกือบแล้วอีกนิด เอามาแบ่งๆกันนะ อีกนิดเดียว ใครมานะผมบอกเลย ใครมาก็โดนหลอกล่อแบบนี้แหละ มิจฉาชีพล้วนๆหลอกขายของสุด ใช่ผ่านต้องไปซื้อที่อังกฤษ ๆล้อเล่นนะครับ ครับครับผม เข้าใจกติกานะครับ โอเคครับ ผมขอดูผูก1 เงื่อนครับ เตรียมตัวนะครับ ผมให้จังหวะนะครับ เชิญครับ ไปครับ ถักครับ1/2นะครับ2/3 3/4 4 สอดเข้าไป ดึงปุ๊บ หยุดครับ ใช้เวลาคือช้า ประ ค มา รั ณ บ 9อะค่ะ เฉลี่ยประมาณน่าจะ อืม 10 วินาที 9 วิ 10 วิครับ อืม เข้าใจขั้นตอนในการจับเวลานะครับ ครับครับเข้าใจครับ ภารกิจของเราคือท้าถัก 3 เงื่อน ครับ ในเวลา 25 วินาทีครับ ครับถ่ายโอ้สนุกแน่ คือมันจะต้องเร่งสุด ๆ นะครับ แล้วดึงเสร็จปุ๊บต้องหยิบชิ้นใหม่ขึ้นมา ครับ แล้วก็มาถักใหม่ ครับผม หยิบคู่ใหม่มาถักใหม่ ครับ ผมให้เลือกก่อนครับ 6 เส้น ใช้เชือก 6 เส้นนะครับ วางที่ใกล้มือครับ ความยากคือการเริ่มต้นใหม่ครับ นี่คือตำแหน่งที่เรามั่นใจสุดนะครับ ตำแหน่งนี้จะ ถ้า ไว พร้อม ที่สุด แล้วเอามือวางก่อนครับ 3 เงื่อนในเวลา 25 วินาที กดดันไปไหมครับ ถามจริง สนุกดีครับ ๆ สนุกดี งั้นขอใหม่ครับ ภายใน 21 วินาทีครับ ครับ ฮะ ได้ไหมครับ โอเคครับ งั้นขออีกทีครับ ภายใน 20 วิครับ โอเคครับ เฮ้ย โจทย์ใหม่ครับ 3 เงื่อนใน 20 วินาที เฮ้ย ครับผม จริงเหรอคะ ไอ้ ไม่ถึง 7 วิเลยนะ พี่ ต่ออันนะ เขา พี่ ก็ยุพี่ก็ไปตามเขา พี่ต่อย ครับผม ไหวไหมครับ ไวครับ แน่ใจนะครับ ครับ สู้นะครับ ครับผม ทีมงานครับ ท่านคณะกรรมการครับ ขอกำลังใจให้พี่ต่อยด้วยครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จริง ๆ แกอยาก
ไหว้ขอบคุณนะครับ แต่ว่าถ้ายกมือเวลามันขึ้นถูกไหมฮะ ใช่ คือผมเห็นรู้สึกว่าแก ถ้ายก อยากข ปั๊ อ บบ เรา คุณ จับเวลาเลยฮะ ครับ แต่ไม่เป็นไรนะพี่ก็ยกขึ้นมาขอบคุณเวลาก็เดินไปนิดนึง อ๋อ อย่าเลยเนาะ ครับครับ โอเค พร้อมนะครับ 3 เงื่อนในเวลา 20 วินาทีพร้อม เชิญครับ นี่คือเงื่อนแรกครับได้แล้วครับ เงื่อนที่ 2 ครับ เฮ้ย เฮ้ยถามจริง ได้ครับ เฮ้ย เงื่อนที่ 3 ครับ ได้เหรอวะ เหลือด้วย เวลาครับ ดูดิเหลือด้วย เฮ้ย เวลาเนี่ยครับ 18.330 วินาที ครับ แต่เงื่อนเนี่ยครับ ใช่หรือเปล่า นี่มันจะไม่ เดี๋ ใช่ ยว เรื่อง ใครจะตรวจ ผมมีผู้เชี่ยวชาญเพิ่งเรียนจบมา ครับ ผมยกขึ้นมาผมถามจากใจนะ อ่า ผมปุ๊บถามกรรมการว่าใช่ไหมครับ กรรมการกล้าตอบไม่ใช่ไม่ใช่ ผมทราบว่ามันเป็นชื่อเงื่อนว่าสี่เหลี่ยม แล้วนี่มันเป็นสี่ นี่คือสี่เหลี่ยม ครับ เพราะฉะนั้นใช่ฮะ ผมไม่มั่นใจกรรมการครับ ครับ ผมขอผู้เชี่ยวชาญจริง ๆ ดีกว่า ค่ะ อ่า พี่ต่อยครับ ครับครับใช่ครับ ใช่ไหมครับ ครับ ใช่นะครับ เดี๋ยวคุณต้องการให้เขาตอบไม่ใช่เหรอ ผมเชื่อใจ อ๋อครับครับ ผู้ร่วมรายการครับพี่ต่อยครับ ครับ ใช่นะครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องนะครับพี่ต่อยครับ ดึง4 มุมครับดึง4 มุม ดึงสี่มุม จะเป็นสี่เหลี่ยม โอ้ยังเช็คของตัวเองได้ด้วย ดึง4 มุมแต่ผมกลัวผม จะ ดึง หา เสีย มาก นะค ถ้า รับ ตอบว่าไม่ใช่ พี่ต่อยใช่ไหมครับ ครับครับครับ ถูกต้องไหมครับ ครับผม แสดงว่า3ปมนี้ ครับ ถูกต้อง ครับผม แล้วก็ผ่านไหมครับ เวลาผ่านครับ ผ่านครับ ทำเองตัดสินเองหมด ท้าเล่นๆ เหลือด้วยอ่ะ จาก 25 วิท้าถอยไปเรื่อย เหลือด้วย นี่คือกล้ามเนื้อจดจำนี่คือความชำนาญที่อยู่กับพี่ต่อยมายาวนานครับ จนนำไปสู่ภารกิจสุดท้ายครับ เราท้าพี่ต่อยทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ถักสัตว์มงคล ที่เมื่อนำออกมาแล้ว ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี สัตว์มงคลที่ชื่อกล้องระดับโลก นี่คือโจทย์ที่ท้าทายพี่ต่อยครับ ครับ ซึ่งภารกิจนี้เราบันทึกรายการล่วงหน้าแล้วครับ ครับผม พี่ต่อยพร้อมนะครับ ครับผม ทีมงานครับ เก็บอุปกรณ์ก่อนครับ รบกวนไปยืนข้างๆโต๊ะเลยครับท่านคณะกรรมการครับ โจทย์นี้เราบันทึกรายการไว้ล่วงหน้าแล้ว ครับ เริ่มต้นตั้งแต่การมอบหมายโจทย์ให้กับพี่ต่อยครับ ครับ ทีมงานครับ ขอสัญญาณภาพครับ คือผมได้รับโจทย์จากรายการซูเปอร์ฮันเดเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากครับคือผมต้องใช้เวลาทำหลายวันครับเพื่อสร้างปฏิบัติกรรมที่ทางรายการให้มาครับโปรดติดตามนะครับ นี่คือขั้นตอนการเตรียมเชือกใช่ไหมครับ ครับผม นี่คือทำอะไรครับ นี่ย้อมสีครับ อ่า เมื่อกี้นี่เชือกธรรมชาติจะไม่มีสี แล้วนี่คือเราทำข้าวเหนียวไปด้วยไหมครับ ก็เหนียวม้วน อ๋อนี่ย้อมสีเชือก ย้อมสีเชือก เกิดย้อมครับเป็นพี่โต ให้มันสีเหมือนแดงๆหน่อ นี่ ย คือตากนะครับ ตาก สังเกตได้ชัดนะครับว่ามีหลากสีนะครับ มีทองด้วยอะครับโอ้ย วันนี้ใช้เชือกเยอะมากนะครับ ครับครับเพราะว่าเป็นผลงานที่ใหญ่มาก และเราก็ให้พี่ต่อยเนี่ยรวบรวมเชือกทั้งหมดมาที่สตูดิโอของเรา แล้วก็ท้าทายชิ้นงานนี้ให้ทำแบบต่อเนื่องครับ โอ้ ทีมงานครับ เชิญครับ นี่คือที่สตูดิโอของซุปเปอร์จิ๋วนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ถูกไหมครับ ครับผม นี่คือแบ่งหมวดหมู่ของสีเชือกครับ ที่ว่านี่คือแกนถูกไหมฮะ เป็นกระดูกสันหลังนะครับ อ่า กระดูกสันหลังของ เอาลวดมาเป็น ทำงาน แกนเป็นกระดูกนะครับ ครับ อ๋อ เงื่อนเดียวนี่แหละ ทำเงื่อนเดียวกัน เดียวนี่แหละครับ เงื่อนเดียวแต่เป็นเงื่อนยักษ์ แต่ว่าจำนวนเชือกอะ มันจะทำให้ใหญ่ขึ้น ของใหญ่ขึ้น สัตว์ใหญ่ขึ้น เงื่อนสี่เหลี่ยมนี่นะครับ ตั้งสรรค์ได้ทุกอย่าง นี่คือความเร็วเพิ่มขึ้น 10 เท่า น่า นะค จะ รับ มังกร เร่งความเร็วของภาพ มังกรนี่โอ้สีมันผสมแล้วอ่ะ เรามีสัดส่วนในใจอยู่แล้วถูกไหมครับ ใช่ใช่ผมออกแบบมาแล้ว ดูเขาผสมมาแล้วสวยจัง
สวยแน่นอน นี่คือทา นี่คือแต่งสีเพิ่มครับ ครับที่ตกแต่ง อ๋อทำให้ แต่งสี ทำให้ เพิ่ม มัน ครับ แต่ง ใช้เวลาทำ 12 ชั่วโมงต่อเนื่องครับทางคณะกรรมการครับ ครับ พร้อมจะไปชมชิ้นงานสัตว์มงคลหรือยังครับ อยากชม นี่คือชิ้นงานที่เรียกได้ว่าภูมิใจที่สุดไหมครับ ใช่ใช่เพราะว่าที่มันใหญ่ที่สุดแล้วที่ผมทำมาครับพี่ ความ ตุ๊ก ยากของชิ้นงานนี้คืออะไรครับ คือจำนวนของเชือกมันเยอะแล้วมันจะควบคุมเชือกลำบากเลยพี่ ครับ ตุ๊กนะ แต่พอทำเสร็จแล้วรู้สึกไงครับ โอ้โหภูมิใจ ผลงานที่พี่ต่อย ดีใจมาก ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต ครับ จะเป็น ครับ อย่างไรครับ ทีมงานครับ ขอชมชิ้นงานศิลปะของพี่ต่อยครับ อันนี้เป็นกล่องบังอยู่นะครับยังไม่ใช่ชิ้น นึก งาน ว่าเป็นชิ้นงาน ยังครับเนี่ยผมต้องอธิบายกลัวกรรมการไม่เข้าใจ ยังไง จริงๆ ดำอย่างนี้ และชิ้นงานศิลปะของพี่ต่อยก็คือ สัตว์มงคลตัวนี้ครับ โอ้ รู้จักใช่ไหมครับ เทพ พระ เจ้า เจ้า มั มั ง ง ก ก ร ร ใช่ครับ นี่คือเมื่อมีลูกดราก้อนบอล7ลูกมารวมตัวกันนะค ครั รับ บ ก็จะชุบชีวิตเทพเจ้ามังกรขึ้นมา แล้วเราสามารถขอพรได้ โอ้ยตายแล้ว โอ้ย เดี๋ยวพี่ต่อยไปอธิบายใกล้ๆนิด พ นึ รง ค เลย รับ ได้ไหมคะ สวยมากเลยอ่ะ สวยสวย โอ้โหนี่คือชิ้นงานที่มีรายละเอียดสูงมากนะครับ พวกผู้ใหญ่เลยคนซื้อกัน ซื้อเก็บเลย ออ แล้วเล่นแสงสวยๆแล้วใส่กรอบ นี่คือเทพเจ้ามังกรที่อยู่ที่ดาวโลกอะครับ อ่า จะเป็นแบบนี้ฮะขอพรได้ข้อเดียว คือพี่ต่อยคิดอะไรครับถึงได้สร้างงานชิ้นนี้ครับ ผมชอบดูดราก้อนบอลนะครับ ก็เลยเป็นเทพเจ้ามังกรออกมา ค่ะ ครับ สิ่งที่ยากที่สุดในงานชิ้นนี้คืออะไรครับ สิ่งที่ยากที่สุดคือไอ้การเก็บรายละเอียดตรง ครับ หน้ามังกรนี่นะครับ ครับ ทำยังไงให้เหมือนที่สุดเลยค ครั รับ บ อืม จะสังเกตนะครับว่าตรงกรงเล็บของมังกรมีการจับลูกแก้วไว้ด้วย ค่ะ เนี่ยครับลักษณะ แล้วดูในส่วนของหนวดสิครับ มีแม้กระทั่งขนคิ้วยังมีครับเนี่ย อืม อืม พี่ต่อยครับ ถ้าขอพรได้ข้อหนึ่งตามความเชื่อในเรื่องการ์ตูนเนี่ยจะขอพรอะไรครับ ผมอยากให้โลกสงบสุขนะครับให้โควิดหายเลยให้โลกสงบสุขเลย ช่วยกันอธิษฐานละกันครับ ผมเชื่อว่าเป็นพรที่ทั้งโลกปรารถนาตอน จริ นี้ ง นะครับ ค่ะ ครับ ทั้งโลกปรารถนามาก เดี๋ยวลองดูรอบๆนะครับเนี่ยดูสิครับ โอ้ เนี้ยบเก็บรายละ เนีย เอียด บ ไม่ มาก มี ครับ ทิ้ง เนียบ อะ มากครับพี่ต่อยครับแล้วงานศิลปะชิ้นนี้เขาจะอยู่ตลอดไปได้ไหมครับ ได้ครับ คือไม่ย่อยสลาย อย่าให้โดนไฟหรือโดนน้ำ เท่านั้นเองใช่ไหมครับ ผมชอบคำหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ของอาจารย์ศิลปิกศรีศิลปะย่อมอยู่ได้ยืนนาน แต่ ครับ ชีวิตนั้นสั้นเหลือเกินเนี่ยชอบมากเลยครับ ชีวิตสั้น นะครับศิลปะยืนยาว ศิลปะดี ครับ และนี่คือชิ้นงานสร้างสรรค์ของพี่ต่อยครับ ศิลปินถักเชือกครับท่านผู้การครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เราได้เปิดหูเปิดตาเปิดโลก ได้รู้จักกับศิลปินถักเชือก รู้จักกับพี่ต่อยทั้ง 3 ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ ดีใจค่ะดีใจที่ได้เห็นศิลปะแบบใหม่ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ ครั คะ บ ดีใจที่เห็นคนที่ตั้งใจทำจริง ๆ กับสิ่งนี้นะคะ คือคนดูก็จะรู้สึกชื่นชม มีรอยยิ้มมีความสุข แต่ศิลปะเท่าที่ง้อเห็นมาตลอดเลย โดยที่ง้อเห็นศิลปิน เกือบจะทั้งนั้นที่รู้จักง้อจะเจอศิลปินแต่ละคนเนี่ยมีใจเป็นผู้ให้ทั้งนั้นเลย เหมือนอย่างที่พี่ต่อยเป็นในวันนี้ค่ะ มาทำสิ่งนี้เรียนรู้แล้วก็หวังที่จะไปกระจายต่อง้ออยากเห็นอย่างที่พี่ต่อยเห็นเหมือนกันอยากเห็นศิลปะประเภทนี้เป็นอีกศิลปะแขนงหนึ่งของประเทศเรานะสร้างชื่อสร้างเสียงสร้างงานที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต ฝากพี่ต่อยสืบต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ท่านคณะกรรมการครับในวันที่พี่ต่อยค้นพบตัวเอง เขาพบว่าเขาอยู่กับเชือกได้สร้างสรรค์งานศิลปะ และเขามีความสุข แล้วก็สิ่งนี้เป็นอาชีพได้ด้วย เขาอยากส่งต่อความรู้สึกความรู้ตรงนี้ครับไปยังคนรุ่นหลังไปยังเด็กๆครับ มาวันนี้มาขอความฝันเพื่อซื้ออุปกรณ์ไปสอนเด็กๆครับทั้ง 3 ท่านครับ พวกเรา3 คนขอมอบคำว่า ผ่าน ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ต่อยครับ ผมแจ้งเรื่องราวความสามารถของพี่ ครับ
และความฝันของพี่ที่ต้องการจะถ่ายทอดวิชาให้กับเด็กรุ่นหลังไปยัง ครับ King Power ครับผม King Power ดีใจมาก และยินดีมากที่จะช่วยเติมเต็มความฝันให้กับพี่ต่อยนะครับ ขอมอบงบประมาณให้กับพี่ต่อยในการนี้ 40,000 บาทจาก King Power ค ข รั อ บบ คุณครับขอบคุณครับ พี่ต่อยครับความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเราวันนี้ ครับผม ณตอนนี้แตกต่างจากวันแรกที่เราเจอเชือกสองเส้นแรกยังไง แตกต่างมากผมว่านะผมว่าความฝันผมจะเป็นจริงแล้วทีนี้เพื่อจะให้งานนี้กระจายทั่วประเทศไทยของเรานะครับ ครับ แกมีความฝันนะครับ อยากให้บ้านที่แกอยู่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วให้เด็กๆเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็ถ่ายทอดวิชา ใช่ ที่มีอยู่ ใช่ นี่คือความฝันสูงสุดในชีวิตถูกไหม ใช่ ครับ ใช่ครับ เป็นความฝันเพื่อแผ่นดินจริง ๆ และนี่ครับคือวิสัยของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ อัจฉริยะเกินร้อยศิลปินถักเชือกของเราพี่ต่อยครับขอบคุณมากครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ วันที่ทีมงานทำข้อมูลนะครับ สิ่งที่แกชัดเจนกับทีมงานมากคือว่าแกอยากทำบ้านแกเป็นพิพิธภัณฑ์ แกอยากให้เด็กมาแล้วเดี๋ยวก็จะสอนทั้งหมด แกรู้อะไรแกอยากสอนทั้งหมด คือเป็นความรู้สึกของคนที่อยากถ่ายทอดนะ เพราะว่าเนี่ยแกะไม่ได้นะ ถ้าเราไปมองเราแกะไม่ออกเราอยากทำยังไงนะ แกะไม่ออกทำไง ต้องมีใครสักคนหนึงที่ตกผลึกแล้วถ่ายทอดสอนต่อ ใช่สวยมากพี่ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ